ความจริงของนกโดโดบางคนอาจจะมีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับมันบางเชื่อว่าพวกมันมีชีวิตอยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์บางคิดว่าพวกมันจะสูญพันธุ์จากเราไปนานแล้วแต่ความจริงนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับนกโดโดได้ถือกำเนิดมาในยุคไพโอซีนหรือยุคเดียวกันกับเมกาโลดอนและดำรงเผ่าพันธุ์มาจนกระทั่งในช่วงปลายศตวรรษที่ 17 โดยได้มีการบันทึกว่าพบตัวพวกมันครั้งสุดท้ายประมาณปีคศ1681และหลังจากนั้นก็ไม่พบพวกมันอีกเลยนักวิทยาศาสตร์ได้คาดการเหตุผลที่พวกมันสูญพันธุ์ไว้ว่าเกิดจากการล่าของมนุษย์ที่เกินขนาดและนำสัตว์แปลกปลอมเช่นหนูและหมูมาอาศัยในถิ่นของโดโดและกินไข่พวกมันจนหมดและนี่ก็คือ